มือนเป็นเสียงฟ้าร้องธรรมดาแต่แท้ที่จริงเสียงฟ้าที่ร้องไม่ใช่เสียงฟ้าร้องธรรมดาและนี่ไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นตามปรากฏการณ์ธรรมชาติสิ่งที่แสดงให้เห็นนั้นนั่นคือการเซตค่าของพระมารดาเหนือมัลติเวิร์สที่จูนเข้ากับระบบเมกามอสหรือว่าต้นแก้วเจ้าจอมเพื่อเตรียมไว้ที่จะสร้างความสิวิไลให้กับชาวโลกนั่นเอง